มันจะมีคอนโดของคอนโดนิวโครงการหนึ่งแถวเพลินจิตค่าซ่อมค่ารีโนเวทเผลอๆซื้อคอนโดมือหนึ่งได้เลยการที่เปิดใหม่ๆสมัยเนี้ยห้องเริ่มต้น 21.5 ก็สามารถทำเป็น1 เบดได้แล้วฉันก็แบบโอ้ว้าว Amazing ซึ่งต่างจากคอนโดมือสองที่เราต้องซื้อ เนี้ยเราต้อง เมื่อกี้มีคนกระซิบว่าแต่มันยังไม่สร้างนะเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดเราเพลงทำไมคือวันนี้ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าแสงเสริงมันแปลกๆไปจากคือวันนี้เราถ่ายรายการท่ามกลางพายุเนาะกับเจ๊จงหมูทอดพระราม4ในวันนี้โอเคเอาจริงๆนะทุกคนนี่คือรายการทอล์กในรูปแบบของโต้วาทีเถียงทะเลาะจ้าหัวข้อในวันนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องใหญ่ไปย้อนดูว่าพูดว่าเรื่องใหญ่กี่ EP ใหญ่ทุก เรื่องใหญ่ทุก EP วันนี้เราจะมาเถียงทะเลาะกันในหัวข้อซื้อคอนโดมือหนึ่งหรือมือสองเป็นการวางที่ปลอมมากวันนี้ก็เหมือนเดิมทีมเดิมเพราะรู้สึกว่าแบ่งลงตัวแล้วก็เอาเนื้อออกก็ไม่ช่วยอะไรก็เลยแบ่งเป็นทีมเดิมนี่กับเบนจะอยู่ในฝั่งของคอนโดมือสองและพี่พีกับปายจะเป็นคอนโดมือหนึ่งเพราะว่าพวกเราก็เหมาะกับอะไรมือสองจริงๆนะเดี๋ยวหัวข้อที่เราจะมาโต้เถียงกันในวันนี้จะมีอะไรบ้างรอติดตามในคลิปนี้เลยจ้าแต่ว่าก่อนดูเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับคอนโดนิวของเราด้วยนะคอนโดมือหนึ่งข้อแรกเลยนะครับทุกคนข้อดีของเขาเลยก็คือห้องใหม่ส่วนกลางใหม่เลเยอร์ใหม่ทุกอย่างใหม่มีสมาร์ทแบบว่าเขาเรียกว่าสมาร์ทลิฟวิ่งใหม่ๆให้ด้วยให้ใช้ด้วยอะไรก็คือใหม่หมดแล้วสมัยนี้ก็คือเฮ้ยถ้าไปใช้เก่าๆได้ไงตามเทคโนโลยีไม่ทันนะคะอยากได้เพื่อนร่วมทีมใหม่ค่ะขอขยายความนิดนึงอย่างส่วนกลางเนี่ยสำคัญมากในเฉพาะยุคนี้ที่มันจะมีแบบบางคนเนี่ยเขาต้อง work from home ต่างๆมันก็จะมี co-working space ให้ใช้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่สำคัญเลยก็คือไม่ว่าจะคอนโดเก่าหรือคอนโดใหม่ก็ต้องจ่ายค่าส่วนกลางถูกไหมแต่ถ้าจ่ายค่าส่วนกลางในราคาที่เท่ากันแล้วแต่ได้พื้นที่ใหม่ๆส่วนกลางใหม่ๆกว่ามันก็คุ้มกว่าใช้งานได้ง่ายกว่านู่นนี่นั่นสวนต่างๆแล้วก็ห้องแปลนใหม่เนี่ยมันก็ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตในปัจจุบันด้วยแล้วก็แบบพวกเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยก็มีความปลอดภัยมากกว่าเพราะเขามีการอัปเดตอะไรขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเฟซสแกนนู่นนี่คอนโดมือสองอาจจะเก่าไงเป็นสแกนนิ้วบางทีฝนตกนิ้วขึ้นมาไม่ติดนะคะอันนี้มันหายไปเรื่องแล้วเทคโนโลยีต้องให้คนรุ่นใหม่เพราะว่าไม่ได้ใช้ชีวิตแค่จริงขออนุญาตโต้เถียงเล็กน้อยว่าเทคโนโลยีใหม่มันก็จริงแหละแต่ว่าเธอใช้เป็นเหรอทำยังไงนะเดี๋ยวสอนได้ข้อนี้เอาจริงเถียงไม่ได้จริงอันนี้เป็นข้อดีเลยคอนโดที่เป็นคอนโดใหม่เนาะเขาก็สร้างมาพร้อมกับเทรนด์ยุคนี้หรือว่าใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จปุ๊บมันก็จะมีการเพิ่มเติมเทคโนโลยีแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเข้าไปซึ่งบางทีคอนโดมือสองที่เราหมายถึงอาจจะเป็นแบบ5 ปี 6 ปีมันก็เป็นเทคโนโลยีเก่าไปแล้วถึงจะเพิ่มเติมเข้ามาอย่างไรสิ่งที่แก้ไม่ได้คือพื้นที่ส่วนกลางที่ออกแบบมาแล้วอย่างเช่นตัวจุด drop off ของGrabหรือว่า delivery ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคอนโดมือสองส่วนมากไม่ค่อยมีพื้นที่แบบนี้ที่เป็นจริงเป็นจังหรือพวก co-working space อะไรอย่างเงี้ย co-living ต่างๆแต่คอนโดมือสองบางทีมันทำได้ไม่ใช่ไม่ค่อยมีอันนี้ให้ซึ่งเราเห็นด้วยแต่คนที่ไม่เห็นด้วยคือคนนี้มาทางฝั่งของเราก่อนคอนโดมือสองคอนโดมือสองข้อดีที่เราจะมาพูดถึงเถียงทะเลาะกับฝั่งนั้นก็คือคอนโดมือสองเนี่ยตอนก่อนที่เราจะเข้าไปซื้อเนี่ยเราเห็นสภาพแวดล้อมจริงทุกอย่างหมดแล้วหมายถึงอะไรหมายถึงสภาพของโครงการที่ผ่านไปว่านิติมีการบริหารจัดการโครงการหรือว่าส่วนกลางอย่างไรและที่สำคัญมากเลยคือเราเห็นปลูกทุกชนว่ะเพื่อนบ้านของเราในโครงการจริงๆว่าเราจะต้องอยู่ร่วมห้องกับคนแบบไหนคำก็ดูไม่ดีเหมือนกันว่าเขามีการความเป็นอยู่อย่างไรแล้วเหมาะกับที่นี่ไหมเพื่อนบ้านข้างห้องหรือว่าในโครงการเดียวกันเนี่ยเขาอยู่อาศัยกันอย่างไรชอบหรือไม่ชอบก็จะตัดใจเลือกซื้อได้มันจริงอยู่ที่ว่าโครงการมือหนึ่งเนี่ยก็เห็นนี่ตึกจริงโครงการจริงแต่สิ่งที่เราจะไม่เห็นเลยคือว่าสภาพแวดล้อมตอนมีลูกบ้านอยู่ครบเต็มแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยนิติบริหารโครงการเป็นอย่างไรอันนี้มือหนึ่งจะทำจะไม่ได้เห็นเราจะเห็นแค่ส่วนกลางเสร็จตึกเสร็จเป็นอย่างนี้จบแต่ว่ามือสองนี่คือเราเห็นสภาพแวดล้อมแล้วด้วยมันจะเสริมเพิ่มเติมไหมคะก็แบบว่าได้อยู่แน่ๆเพราะว่ามันสร้างเสร็จแล้วอันนี้ก็ไปดาวห้อง
ตอนพรีเซลอะไรเงี้ย ก็อันนี้ สร้าง กา ก็ไม่รู้เสี่ยงอีก ใช่อันนี้สำคัญนะเรื่อง AA เนาะถ้าเป็นมือหนึ่งรอบพรีเซลก็อาจจะต้องมีการลุ้นหน่อยว่าอ้าว ผ่านไม่ผ่าน ถ้ามันไม่ขึ้นสักทีตึกอันนี้เราไปรดน้ำมันก็ไม่ขึ้น ตึกหรือว่าตึกถั่วงอกประมาณนี้ โอ้อันนี้ก็เห็นด้วยที่แบบว่าเราจะสามารถเห็นสิ่งแวดล้อมจริง ๆ ในการที่เราจะเข้าไปอยู่ แต่ว่าสมัยนี้เขามี AI ในการทำแบบเขาเรียกว่าอะไรอะวิดีโอโมชั่นของตัวตึกอะไรอ ฉัน ย่าง ไม่รู้ เงี้ย จักเทคโนโลยีนี้ โอเคก็เหมือนเขาจะมีการจำลองภาพตึกภาพสภาพแวดล้อมของตัวคอนโด ของ อยู่ ห้ แล้ อง ว ต่างๆถ้าเกิดก็อย่างที่บอกว่าเราไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านจะเป็นยังไงในปลาย แต่เหมือนคอนโดก็จะมีความแบบว่าเพื่อนบ้านอ่ะบางทีเราไม่รู้ว่าห้องข้างๆเขาซื้อถาวรหรือเขาแค่เช่าอยู่ดังนั้นมันจะมีการผลัดเปลี่ยนของคน ชอบความจริงถ้าผัดเปลี่ยน ใช่ดังนั้นมันก็อาจจะมีความแบบอาจจะรู้ประมาณนึงแต่ถ้าเขาย้ายออกไปแล้วคนใหม่เข้ามามันก็มีความสุ่มเสี่ยงเหมือนกับซื้อคอนโดมือใหม่ จริงมือใหม่คอนโดมือใหม่ต้องบอก มือหนึ่งค่ะมือหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งคือตัวแบรนด์และก็ตัวทำเลของคอนโดมันก็ช่วยคัดตัวลูกบ้าน เหมือนระบุได้ระบุได้ว่าคนกลุ่มไหนจะเข้าไปอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ก็เห็นด้วยในเรื่องนี้ แต่ก็คือก็ยังรู้สึกว่าก็ยังเห็นได้ไม่ชัดเท่าคอนโดมือสองเธอยอมเถอะข้อเนี้ยพี่รู้สึกว่าง่ายจังนะง่ายจังนะใช่อย่างที่ไปบอกจริงก็คือว่าเขามี AI มีเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะmotion something เนี่ยขึ้นคำให้ดูตรงนี้จำไม่ได้ว่าคำว่าอะไรแต่เราสามารถเห็นตึกจริงหรือว่าแบบว่าความเป็นอยู่จริงๆอันนี้ได้แต่ว่าอย่างที่พี่บอกว่าสิ่งที่เราจะเห็นไม่ได้คือเพื่อนบ้านเป็นอย่างไรแต่ก็อย่างที่ปายบอกบางทีห้องข้างจะเป็นห้องปล่อยเช่าเพื่อนบ้านหมุนเวียนตลอดแล้วก็เดาไม่ได้เหมือนกันในส่วนของมือสองเนาะแต่ภาพรวมยังไงก็รู้สึกว่ามือสองก็จะเห็นได้ชัดกว่าอยู่ดี มาถึงฝั่งคอนโดมือหนึ่งกันบ้างนะครับ โคตรที่เป็นธรรมชาติเลยมือหนึ่งมันทำมายังไง ข้อดีของเขาเลยก็คือห้องต่างๆที่เราซื้อมามันก็จะมีรับประกันต่างๆใช่รับประกันห้องรับประกันพวกเฟอร์นิเจอร์สุขภัณฑ์อะไรต่างๆ การซ่อมแซมรุ่น การซ่อมแซมไม่ว่าจะ1 ปี 2 ปี 3 ปีอันนี้แล้วแต่โครงการ แล้วแต่ละโครงการ ซ่อมให้ฟรี ซ่อมให้ฟรีซ่อมให้ฟรีอย่างตัวอย่างเนี่ยก็จะมีเหมือนกันอย่างพวกแบบมันจะมีคอนโดของคอนโดนิ้วที่แบบปล่อยเช่านู่นนี่นั่นโครงการหนึ่งแถวเพลินจิตโอ้โหไปย้อนลูกคิดก็รู้เลยมันทำไมก็คือมันจะมีพวกแบบบางทีผู้เช่าไปอยู่แล้วมันเกิดดีเฟกต์เกิดแบบว่ามันไม่แข็งแรงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะใช้ไปอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีดีเฟกต์บ้างดีเฟกต์ที่จะเกิดขึ้นเมื่อคนเข้าไปอาศัยอยู่แล้วซึ่งเราไม่สามารถตรวจหาได้จากการตรวจรับห้องด้วยซ้ำทีเนี้ยพอเราไปเช็คปุ๊บวันนี้เราก็สามารถแจ้งกับทางโครงการแจ้งกับประกันให้มาดูแลเพิ่มเติมได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยทุกคนก็จะลดค่าใช้จ่ายเรื่องของการแบบแรกเข้าคอนโดได้เลยจะพูดแล้วก็กรณีที่แบบซื้อคอนโดเข้าไปใหม่อ่ะมือสองเราต่อให้เราจะรู้ว่าตรงนี้มีข้อผิดพลาดเราก็ไม่สามารถแจ้งให้เขาซ่อมแซมให้เราได้ซ่อมเองใช่เราต้องเสียตังค์เองนะซึ่งบางทีแบบค่าซ่อมค่ารีโนเวทเผลอๆซื้อคอนโดมือหนึ่งได้เลยแรงมากช็อตฟิลและอย่างซ่อมแพงไม่พอบางทีซ่อมไม่จบไม่สิ้นซ่อมไปเรื่อยๆจนก็ไม่ต้องซื้อแต่แรกไม่อันนี้เห็นด้วยเมื่อกี้เหมือนจะพูดอะไรสักอย่างไหมเธอไม่อย่างเช่นแบบนอกจากโครงสร้างต่างๆแล้วในตัวห้องอะนะมันจะมีเรื่องของสุขภัณฑ์อะบางทีแบบที่เขามีประกันอยู่อะไรนี่ไงเกิดขึ้นเกิดขึ้นตัวอย่างเหรอใช่โอเคเดี๋ยวข้อนี้สรุปให้อาจจะยาวนิดนึงเนาะข้อนี้มันค่อนข้างมีดีเทลเยอะคือคอนโดมือหนึ่งที่พี่หมายความว่าเราสามารถลดค่าใช้จ่ายได้คือว่าเมื่อเราซื้อเนี่ยเรามีการตรวจห้องอยู่แล้วแหละแต่มันจะมีดีเฟกต์บางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากเราอยู่ไปแล้วอ่ะมันจะไม่โผล่ขึ้นมาให้เราเห็นตอนตรวจรับห้องหรอกฉะนั้นเนี่ยคอนโดมือหนึ่งเนี่ยเขาจะมีการรับประกันเลยว่าในระยะเวลา1 ปี2 ปีหรือ3 ปีขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละโครงการเขาจะมีการซ่อมให้ในระยะเวลารับประกันคือซ่อมให้ฟรีเลยพื้นไฟแอร์สุขภัณฑ์ต่างๆหรือว่าน้ำรั่วอะไรเขาซ่อมให้ฟรีทั้งหมดแต่ทีนี้คอนโดมือสองของเราเนี่ยจริงอยู่ที่ว่าตอนซื้อเนี่ยก็ต้องแบบเข้าไปตรวจดูมีการคำนวณค่าใช้จ่ายในการรีโนเวทต่างๆว่ามันคุ้มไหมซึ่งโดยปกติแล้วคอนโดมือสองเนี่ยทุกคนที่ซื้อน่าจะรีโนเวทเกือบหมดทำน้อยทำมากก็แล้วแต่ห้องที่เราซื้อมาเนาะแต่
สิ่งที่มันจะทำให้เราไปเริ่มปวดหัวในฝั่งของคอนโดมือสองคือค่าใช้จ่ายในการซ่อมที่มันซ่อมแล้วมันไม่หาย อย่างเช่นในเรื่องของน้ำเนี่ยโอ้โหนั่นมันเราเจ็บตัวกันมาเรื่องของน้ำเนี่ยหลายคนมากๆให้เราเคยรู้จักกันเนาะแล้วก็ในเรื่องของพวกพื้นพวกอะไรเนี่ยอยู่ดีมันเกิดขึ้นมาค่าใช้จ่ายพวกนี้เนี่ยเราต้องแบบรับเองทั้งหมดมันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่อาจจะแบบบานปลายที่ปลายบอกว่าบางทีไม่จบไม่สิ้นและเผลอๆราคามือสองมันได้มา2 ล้านมือหนึ่งแต่แถวหน้าจะสัก2 เกือบ3 ล้านอะไรเงี้ยซ่อมไปซ่อมมาโอ้ก็ใกล้เคียงราคามือหนึ่งเหมือนกันอะไรแบบนี้แต่ของเธอก็มีกรณีของ ส้มแตก อยู่คอนโดยังไงให้ส้มแตก โอ้แตก อย่างนี้คือมันจะมีโถสุขภัณฑ์มันจะมีตัวที่มันเป็นเหมือนกับพักน้ำด้านบนเนาะก็คือแตกขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้ามือหนึ่งก็รับประกันเปลี่ยนให้แต่ของเธอก็ 500 500 แต่ว่าแตกบ่อยนะที่โครงการมีสต็อกไว้ด้วย มาจ้ามาถึงอะไรนะมาทำท่าเราบ้างคอนโดมือสองข้อดีที่มันเราอยู่อย่างเงี้ยก็คือข้อดีต่อมาคือห้องกว้างกว่าเยอะมากในทำเลเดียวกันแทบทุกที่เลย เอาใหม่ห้องกว้างกว่าเยอะมากคือห้องกว้างกว่าหลายห้องมาก หรือว่าห้องมันกว้างกว่าเยอะจัง ห้องกว้างกว่าเยอะห้องกว้างกว่าขนาดใหญ่กว่าในทำเลเดียวกัน และก็ราคาเดียว และ กัน ก็ ด้ รา วย คาเดียวกันด้วยเพิ่มถูกกว่า เช่นนี่เคยไปดูคอนโดในรัชดา32ใช่ป่ะถ้าเป็นคอนโดที่เก่าเลยสักประมาณแบบ10 ปีที่แล้วอ่ะห้องมันอยู่ที่ประมาณแบบ60 ตารางเมตรเลย หรอในราคา แล้วก็ราคาประมาณแบบ2 ล้านต้นๆเท่ากันอะไรเงี้ยแต่ว่าคอนโดเปิดใหม่ในราคาในรัชดา32อ่ะก็คือห้อง 21.5 ขึ้นไปน่ารักไม่เกิน30อ่ะในราคา2 ล้านเท่ากันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันคนละเบ้าเลยนะ คนละเบ้า ใช่แต่มันก็ เบ้าอะไร หน้าคนละเบ้าจริงๆคนละคือขนาดมันต่างกันเยอะมาก ในทำเลเดียวกันอย่างที่บอกแล้วเราทำ2เนาะคิดดูว่า เป็นอันนี้แค่ทำเลเดียว ใช่เงิน2 ล้านเท่ากันกับห้องแบบกี่ตารางเมตรนะ 21 กับ ไม่บอกเขาว่าเด็บไหน กับห้องอะไรนะ ห้อง60 21 กับ 60มันต่างกันค่อนข้างเยอะ แล้วประเด็นก็คือคอนโดฝ่ายคอนโดมือหนึ่งอยากรู้โครงการอะไรอยากรู้มีถามว่าโครงการอะไรอ่ะสนใจอยากซื้อ แต่อันนี้ต้องย้ำก่อนนะว่าไม่ใช่ทุกที่นะ แต่ว่าบางทำเลแล้วเนี่ยเราจะได้คอนโดที่ห้องกว้างกว่าเกือบเท่าหนึ่งอ่ะในทำเลเดียวกันในราคาที่เท่ากันด้วยกับคอนโดมือสอง แต่ถ้าเป็นทำเลพวกกลางเก่ากลางใหม่อะห้องเมื่อก่อนมันใหญ่มากสักประมาณแบบ30-28ถือเป็นเรื่องปกติคิดว่าแต่โครงการที่เปิดใหม่ๆสมัยเนี้ยห้องเริ่มต้น 21.5 ก็สามารถทำเป็น1 เบดได้แล้วฉันก็แบบโอ้ว้าว Amazing เป็นการชื่นชม ก็มันก็เป็นวิวัฒนาการทางแบรนด์ใหม่แล้ว ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของราคาที่ดินด้วยที่จะทำให้ห้องเนี่ยต้องราคาเล็กลงเพื่อทำราคาขายเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติมันเป็นกลไกทางเรื่องของราคาที่ดินอยู่แล้วเหตุผลมันคืออัน ก็ นั้น ถ้าใครชอบอะไรกว้างๆก็มือสองตอบโจทย์กว่าค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเราก็เห็นด้วยแหละด้วยเมื่อเปรียบเทียบกับราคาแล้วก็ขนาดห้องอย่างที่นี่ว่า ซึ่งถ้าใครอยู่อาศัยเองเนี่ยอยากอยู่พื้นที่ที่มากกว่าเนี่ยก็แนะนำแต่ถ้าสมมติว่าใครอยากจะลงทุนเป็นแบบซื้อเพื่อลงทุนให้เช่าให้นักศึกษาเช่าให้คนทำงานเช่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมือหนึ่งเราว่าตอบโจทย์กว่า ตายหัวข้อต่อไปเธอก็คือจะมาเถียงกับข้อนี้เลยถูกไหมเดี๋ยวรอดูเขาจะมาหักล้างอะไรกันในข้อถัดไป มาถึงคอนโดมือหนึ่ง ไปทำไมในหัวข้อนี้ข้อดีของคอนโดมือหนึ่งก็คือถ้าเป็นคอนโดใหม่มากๆแล้วก็ซื้อรอบพรีเซลรอบลึกๆเลยเนี่ยก็จะได้ราคาที่ถูกกว่ามากๆ ก็มาหาเขาเมื่อกี้เลยแต่ทำเลเดียวกันเนาะ ใช่รวมไปถึงพวกโปรโมชั่นต่างๆซึ่งสมัยนี้มันจะมีโปรโมชั่นเยอะมากอย่างเช่นฟรีส่วนกลาง2 ปี ใช่ฟรีโอนถ้าสมัยนี้เนาะฟรีโอนฟรีค่าใช้จ่ายในวันทำสัญญาประมาณนี้รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นทั้งfully fitted หรือ fully furnished ก็แถมมาให้ด้วย ให้เยอะเหมือนกันให้เยอะเลยจุกๆเลยอันนี้ก็จะเป็นข้อดีใช่เราถ้าจะแบบขนเข้าแบบพร้อมอยู่ขนแก้เสื้อผ้าเข้าไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยจริงซึ่งต่างจากคอนโดมือสองที่เราต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มใช่บางทีมันเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเมื่อกี้มีคนกระซิบว่าแต่มันยังไม่สร้างนะเอาพูดถึงที่สร้างแล้วไงเราต้องบางทีถ้าเราอยากได้ถูกๆก็ต้องซื้อช่วงพรีเซลนี่แหละเราไปลึกอะไรอย่างงานแต่ว่าก็อันนี้ก็คือสิ่งที่จะเถียงเขาคือแต่มันยังไม่สร้างอันนี้ก็ขออนุญาตอันนี้เห็นด้วยในเรื่องของราคาถ้าเป็นทำเลเดียวกันจริงแล้วก็อาจจะ
เอาในราคาเท่ากันอ่ะห้องเล็กกว่าก็จริงแต่ว่าเราก็ได้ราคาที่มันถูกกว่าต่อตารางเมตรอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าบางทีเราอยู่คนเดียวห้อง60ก็ไม่จะไปทำไมไม่ถึงกับตัวเองแล้วก็การให้ซื้อรอบลึกกว่าเนี่ยมันลดค่าใช้จ่ายได้เยอะจริงๆคือมันฟรีเยอะอะมันทำให้ค่าใช้จ่ายโดยรวมในการซื้อเนี่ยมันถูกลงบางทีก็อาจจะทำให้เราได้ราคาถูกกับมือสองจริงๆก็ได้ อะไรแบบนี้แอบรู้สึกว่าก็มันยังสร้างไม่เสร็จอ่ะก็จะอยู่ตอนนี้อ่ะในราคาที่เท่ากันบางทีพอคอนโดเบอร์หนึ่งสร้างตึกเสร็จปุ๊บราคามันก็ขึ้นไปตามกลไกตลาดเนาะแล้วโปรโมชั่นมันก็ลดน้อยลงบางทีก็อาจซื้อมือสองอาจจะตอบโจทย์กว่าอันนี้ก็ต้องลองไปชั่งน้ำหนักดูว่าเรารีบไหมอยากจะอยู่ทันทีเลยหรือว่าจริงๆรอพรีเซลก็ได้หรืออยากจะอยู่ทันทีห้องใหญ่รับเรื่องการซ่อมได้ก็มาอยู่มือสองอะไรแบบนี้อันเนี้ยมันจริงๆเรื่องนี้มันต้องคุยกันเยอะคุยกันยาวแต่เนี้ยชี้ให้เห็นข้อดีจุดเด่นของแต่ละแบบกันก่อนในเรื่องของราคาในทำเลเดียวกันมาและอันสุดท้ายที่เราจะมึงก็ยังไม่หยุดทำทันทีเนาะ ที่เราจะมาทำการเถียงเขาคือคอนโดมือสองเอื้ออำนวยต่อการตกแต่งมากกว่าอย่างเช่นคอนโดมือสองเนี่ยส่วนมากจะเป็นโครงสร้างเก่าเนอะพี่น่าจะรู้ว่าเป็นเรื่องของแบบโครงสร้างที่เป็นแบบสามารถที่จะโครงสร้างเก่าไม่ใช่ความหมายคือเธอเรียนสถาปัตย์มาโครงสร้างมันเนี่ยจะสามารถที่จะทุบสมมติเราซื้อห้องติดกันเราทุบเพื่อให้ห้องเป็นห้องเดียวกันได้ยกตัวอย่างเช่นได้เห็นภาพชัดคือถ้าใครเคยดูรายการที่พาไปคอนโดป้าตือจะเห็นเลยว่าป้าตือเขาซื้อห้องแบบหลายห้องมาแล้วทุบหากันมันกลายเป็นห้องใหญ่บางทีเราซื้อ2ห้องมาทุบหากันเนี่ยเราก็ได้สเปซเพิ่มขึ้นแล้วก็ตกแต่งได้จะเอาแบบผนังออกไปหน่อยการทำประตูเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยคอนโดมือ2โครงสร้างก็จะเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงและมันจะคล้ายๆบ้านเลยมันทำให้เราสามารถที่จะเล่นกับเรื่องโครงสร้างได้มากกว่าด้วยส่วนมือหนึ่งนั้นเดี๋ยวนี้ก็แบบว่าสร้างด้วยพีแคร์อย่างเงี้ยบางทีมาแบบสำเร็จมันจะสามารถทุบได้เผื่อเราเป็นคนอินดี้อยากจะตกแต่งห้องในสไตล์ของเราต้องการที่แบบระเบียงกว้างห้องใหญ่ก็ทำได้ทั้งหมดถ้าทุกนิติมาแน่ค่ะไม่มือสองนิติก็มาเหมือนกันนิติมาทั้งหมดนะก็มาดูแลปวดหัวไปสร้างเองว่าป้าตือเหรอกูจะฟ้องป้าตือเหมือนคอนโดที่คุณอูนอยู่ป่ะที่เขาเหมือนอูนไดมอนด์เกรนถูกไหมที่เขาเหมือนก่อนที่เขาจะสร้างเหมือนเขาติดต่อกับทางคอนโดว่าแบบเขาอยากได้ห้องแบบอยากได้ห้องแบบนี้แล้วก็ซื้อ3 ฟลอร์แล้วก็แบบบอกว่าอยากได้นู่นนี่คือเขาก็ทำให้เลยเป็นแบบสไตล์เราเป็นสเปซที่เชื่อมกันใช่ไหมใช่ไม่ต้องไปทุบอะไรเพิ่มก็จริงแต่ถามเลยสิว่าราคาเท่าไหร่กันอันนี้พูดจริงอันเนี้ยมีวิธีการนี้อยู่จริงๆนะทุกคนก็คือว่าอยากได้ห้องที่เป็นแบบบนล่างต่อกันหรือซ้ายขวาต่อกันอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะคุยกับทาง developer ได้ว่าเราต้องการที่จะคอมไบน์2ห้องนี้เข้าหากันให้มันเป็นดูเพล็กซ์หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่มันคุยได้จริงๆแต่รูปแบบที่ทำได้มันราคาค่อนข้างสูงไงก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะทุบจะได้ห้องใหญ่ตามสไตล์เราจริงๆแล้วเราไม่ได้มีบัดเจ็ตเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยมือสองแบบพี่ประตือหรือว่าห้องเจนนี่ปานันอะไรเงี้ยก็น่าจะค่อนข้างคุ้มค่ามากกว่าสมมติว่าถ้าจะทุบเนี่ยต้องเป็นลักษณะคอนโดพรีเซลนะถ้าเป็นคอนโดที่เป็นแบบสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเป็นมือหนึ่งสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ค่อยได้จะไม่ค่อยได้เพราะว่าเขาจะเป็นในเรื่องของผนังสำเร็จที่มาประกอบกันเนาะและอันเนี้ยก็หลายคนว่ามันจะแข็งแรงไหมมันแข็งแรงนะผนังพีเคสแข็งแรงมากนะทุกคนประมาณนี้ในข้อนี้เป็นไงอยากจะขอโทษคนตัดต่อกันเลยตอนนี้ว่าพยายามทำให้คลิปมันสั้นและกระชับแต่เรื่องมันมีเขาเรียกว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะที่ต้องพูดถึงเนาะซึ่งเบนคิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีโต้ที่เดี๋ยวกันเนาะในเรื่องของคอนโดมือ1และก็มือ2 EP 2แน่นอนเนาะในวันนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะครบถ้วนพอสมควรในเบื้องต้นว่าข้อดีข้อจำกัดข้อเสียของคอนโดมือ1มือ2เป็นอย่างไรบ้างใครที่กำลังคิดอยู่ว่าจะเอามือ1หรือว่ามือ2ดีก็ลองเอาข้อมูลที่เราให้ในวันนี้เนี่ยไปประกอบการตัดสินใจได้นะครับทุกคนก็ต้องขอลาไปก่อนสำหรับโต้วาทีเถียงทะเลาะในวันนี้รู้สึกว่าไม่ได้ตบตีกันมากเขารู้สึกว่าหัวข้อมันรายละเอียดเยอะเนาะก็เดี๋ยวเราดู EP 2กันว่าจะเอาในประเด็นไหนมาโต้เถียงกันอะไรกันวะเนี่ย ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับทุกคนเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับคอนโดนิวของเราด้วยคลิปหน้าโต้วาทีของเราก็อาจจะเป็นคอนโดมือ1กับคอนโดมือ2 EP 2ก็เป็นได้ใครอยากที่จะก็เป็นได้เหมือนในคนอวดผี ก็เป็นได้ใครที่อยากจะให้เราถกเถียงกันในประเด็นไหนของหัวข้อนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายจ้าสองสิ